วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะพบกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 13 Family กับเรื่องราวดีๆที่จะให้ข้อคิดสาระประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจกันทุกวันสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยนะคะวันนี้เหมาะสำหรับทุกท่านในครอบครัวทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สัมผัสกับการให้บริการทางด้านการแพทย์ของโรงพยาบาลเด็กซึ่งชื่อเต็มๆก็คือโรงพยาบาลเด็กเนี่ยนะคะสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเป็นชื่อสถาบันอย่างเต็มโดยที่หลายคนก็เรียกกันสั้นๆแต่ว่าที่ผ่านมานะคะเราไม่ทราบเลยว่าสถิติของการให้บริการเด็กทารกแรกเกิดแถมไม่แข็งแรงเจ็บป่วยมีปัญหามากมายอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์นั้นก็ยังมีสิ่งที่ขาดแคลนอยู่ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าสถาบันแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็ตามนะคะวันนี้เรามาฟังโครงการหนึ่งซึ่งพวกเราทุกคนจะสามารถเติมเต็มช่วยเหลือหนูน้อยแล้วก็ให้เขากลับมาแข็งแรงกลับบ้านกันได้อย่างมีสุขภาพที่ดีผ่านโครงการ Hug for Hope นะคะซึ่งเป็นโครงการที่ดำเนินการขึ้นมาปีที่2แล้วมีศิลปินดาราคับข้างเลยนะคะที่ไปร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุ้นตากิจกรรมนี้จะมีศิลปินที่เป็นครอบครัวแล้วก็คุณแม่คุณลูกไปร่วมกันมากมายเลยนะคะวันนี้มาฟังเรื่องนี้กันกับคุณภูริศเนติมงคลชัยหรือที่รู้จักกันว่าคุณวินบัดดี้นะคะผู้ริเริ่มโครงการ Hug for Hope ซึ่งปีนี้เป็นปีที่2ในชื่อว่าพาน้องกลับบ้านค่ะสวัสดีคุณวินครับคุณวินไปยังไงมายังไงถึงได้ไปช่วยโรงพยาบาลเด็กได้เริ่มต้นคือผมทำโปรเจกต์กับโรงพยาบาลเด็กผ่านการบินไทยมาก่อนครับครับแล้วก็มีได้ปีแรกนู่นประมาณ3 ปีที่แล้วแล้วก็หลังจากนั้นมีโรงพยาบาลเด็กติดต่อมาอีกเพื่อให้ผมบอกว่าช่วยทำสื่อเพื่อแบบว่าเรียรายเงินหาทุนนี่แหละครับเสร็จปุ๊บก็ได้เข้าไปคลุกคลีเยอะขึ้นครับแล้วก็ครั้งแรกได้เข้าไปเจอเด็กๆซึ่งผมว่าทุกคนช็อกอย่างเมื่ออาทิตย์ก่อนมีวูดดี้เข้าไปพร้อมกันอีกทีวูดดี้ก็ช็อกเพราะว่าเป็นภาพที่เรา ไม่เคยเห็นเด็กขนาด 4.5 กรัมครับ 4.5 กรัมนี่ถ้าคนนึกภาพไม่ออกก็คือตัวเล็กกว่าปลากระพงที่เราไปทอดน้ำปลาครับคือตุ๊กตาตัวเล็กๆดีๆเล็กมากเหมือนไก่ย่างผมมีลูกครับตอนนั้นมีลูกแล้วคราวนี้ก็รู้สึกว่าโหยภาพของคนทั่วไปที่เรารู้สึกก็คือว่าคลอดลูกเสร็จปุ๊บมาถ่ายรูปกันข้างเตียงพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้ครับมีความสุขทุกคนกอดกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าเด็กๆพวกนี้อยู่ในสายระยงระยางเต็มไปหมดเลยครับอยู่ในตู้ผมเข้าใจว่าพ่อแม่คงรู้สึกเจ็บปวดแทนลูกแหละคงอยากจะกอดลูกแล้วมันก็กอดไม่ได้ครับลูกในขณะที่เจ็บปวดอยู่ผมว่าถ้าเขาได้สัมผัสจากพ่อแม่ก็คงจะรู้สึกดีขึ้นด้วยสัญชาตญาณนะครับเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเราพอมีคอนเนคชันอยู่ที่เป็นเพื่อนดาราหรือว่านู่นนั่นเล็กๆน้อยๆที่ผมพอมีครับก็เลยเราน่าจะทำอะไรได้มากกว่าที่ทำแค่สื่อก็เลยคิดรู้สึกว่าถ้าเรามีเอาดาราพวกนี้ครับมาขายกอดคือ Hug for Hope คือเป็น Hope ให้เด็กๆพวกนี้ครับให้เขาได้กลับบ้านได้เร็วขึ้นครับมันก็เลยเป็นโครงการปีแรกไปของปีที่แล้วครับซึ่งจริงปีที่แล้วจุดมุ่งหมายเราคือว่าปีนี้มีตึกใหม่ของโรงพยาบาลมา27 ชั้นครับแต่ว่าในตึกยังไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ตึกอุปกรณ์ยังไม่ค่อยมีใช่ครับยังน้อยมากแล้วก็เลยมาช่วยกันหาเงินซื้ออุปกรณ์เข้าตึกดีกว่าครับอันนี้คือปีแรกแล้วก็มีการขายกอดมีอะไรนี่นะครับปีแรกจัดที่ไหไหนคะคุณวินปีแรกจัดที่เอ็มคอร์เทียครับที่เอ็มคอร์เทียใช่แล้วก็ศิลปินดาราสลับกันไปใช่ครับมาช่วยกันพบกับแฟนๆผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็กอดก็บริจาคเท่าไหร่ก็ได้ใช่ครับนั่นคือปีแรกเนี่ยคือมันจะเป็นไปไม่ได้เลยผมเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆจริงๆครับแล้วก็มีหนิงปณิตามาช่วยน้องนิลินมาช่วยมีกุ๊บกิ๊บมาช่วยมีเป่ามาช่วยแล้วก็มีหลังจากนั้นเนี่ยเขา2 คนเนี้ยก็แตกยอดไปนู่นนี่นั่นไปอีกหลายๆคนเต็มไปหมดมีทายังมามีวูดดี้มานู่นนี่นั่นมาเต็มหมดเลยครับเชื่อมโยงกันใช่ครับคราวนี้อย่างวันงานเราหาได้วันละล้านเฉพาะวันงานนะครับแต่ว่าหลังงานเนี่ยจากโซเชียลที่เรายิงออกไปก่อนแล้วก็หลังงานเราได้ประมาณสัก20 กว่าล้านหลังจากนั้นเราก็ได้เยอะประมาณนึงครับไป40-50 ล้าน60 ล้านเรียกว่าปิดโครงการ Hug for Hope ปีแรกนี่50 ล้านประมาณนั้นครับกลมๆใช่แต่ว่าหลังจากนั้นนะคือเลขที่บริจาคเนี่ยเป็นของมูลนิธิที่โรงพยาบาลเลยมันก็สามารถบริจาคได้ตลอดเวลาใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนจะดูแล้วเหมือนจะได้เยอะแต่จริงๆแล้วครับที่ผมทราบเนี่ยคือเอาไปซื้อตู้อบ
ให้เด็กเนี่ยก็คือล้านกว่าไปซื้อ ล้านกว่านี่ได้กี่ตู้ ได้ตู้เดียวครับ โอ้ตู้หนึ่งก็แพงมาก ใช่โรงพยาบาลเด็กอะครับง่ายๆคือว่าเรามีคนไข้เข้ามาที่โรงพยาบาล1 ปีในมีประมาณ 400,000 กว่าราย ค่ะค่ะ ที่ต้องแอดมิดน่ะคือ 15,000 กว่าราย ค่ะ เอาง่ายๆคือเตียงที่เป็น ICU NICU อะมีอยู่ประมาณแค่40 เตียงเองครับ ค่ะ อัตราส่วนมันไม่เท่ากันนั่นแปลว่าแสดงว่าถ้ามีลูกเพื่อนผมหรือใครก็แล้วแต่ หรือเป็นผมเองเนี่ยต้องการจำเป็นช่วยชีวิตลูกตัวเอง ต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลเด็กถ้าไม่มีเตียงว่างครับ นั่นคือ1 ชีวิตตรงนั้นมันก็อยู่บนเส้นได้ที่หนักหน่วงมากครับแล้วคือที่ผ่านมาอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยพอคนรู้ว่าเราเริ่มทำปุ๊บคนก็ติดต่อเข้ามาในเพจซึ่งผมเห็นกับตาเองว่าช่วยลูกผมหน่อยได้ไหมครับตอนนี้แบบว่าน้องปอดแตกนู่นนี่นั่นหาโรงพยาบาลไม่ได้หาที่ไหนยังไงก็ไม่ได้ให้เราช่วยประสานงานให้ก็บอกว่ามันเห็นชัดว่าเราช่วยชีวิตคนได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือชีวิตผมไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับโรงพยาบาลเด็กเลยนะครับแล้วมันก็ไม่ควรจะจำเป็นที่ต้องไปเกี่ยวข้องเอาด้วยมันห่างไกลชีวิตเรามากแต่พอได้เข้าไปครับถึงที่ผมเห็นที่ผมรู้คือว่าอย่างเช่นหมอทุกคนผมเข้าใจว่าโรงพยาบาลรัฐเป็นแบบนี้คล้ายๆกันหมดแต่ว่าที่ผมคุ้นเคยกับหมอที่นี่คือคุณหมอนอกจากสละตัวเองในการที่จะไปรับเงินโรงพยาบาลเอกชนหลักหลายแสนเขาหายไปเป็นตัวเลยครับที่มารับที่เนี่ยแล้วเขายังต้องมีหน้าที่คือช่วยหาทุนด้วยอย่างเช่นถือว่าคืนนี้มีเด็กต้องการใช้เงิน 40,000 เพื่อช่วยชีวิตหมอพวกนี้ครับระดมกันเองใช่โซเชียลบ้างอะไรบ้างบอกกันแม้กระทั่งพยาบาลครับพยาบาลมีเกมของพวกเขาที่ผมรู้ก็คือว่าใครมาสายเสีย100ซึ่งเงินค่าปรับนั้นเป็นสมทบทุนรู้ไหมฮะซื้ออะไรฮะซื้อแม้กระทั่งแพมเพิร์สซื้อสายซักชั่นที่แบบว่าใส่เข้าไปในเด็กครับแล้วที่ผมรู้แล้วผมรู้สึกว่าเราน่าจะช่วยกันได้ทุกคนอย่างเช่นไอ้สายซักชั่นเนี่ยมันจะเป็นสายยางเส้นเล็กๆสำหรับเด็กนะครับโดยเฉพาะซึ่งแพงเวลาใช้เนี่ยคือใช้ครั้งเดียวแต่พอมันไม่พอมันไม่ทันเนี่ยเขาต้องเอาไปรียูสยางพอโดนรียูสมันก็แข็งลองเป็นลูกเราดิครับเนี่ยพยาบาลหรือพวกนี้เขาต้องบอกว่าต้องช่วยกันเองช่วยแบบว่าหน้างานเพราะว่าบางทีเงินมาไม่ทันไม่ใช่รัฐบาลเขาไม่สนับสนุนนะครับเขาก็มีให้แต่มันก็จะเป็นประจำปีมันไม่พอมันไม่ทันอะไรก็แล้วแต่ว่าอันเนี้ยคือเราช่วยกันได้ผมว่าเราก็น่าจะช่วยกันค่ะที่นี่ก็เลยเป็นจุดที่คือไม่เพียงแต่จะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นหลักของประเทศไทยนะคะแต่ว่าด้วยวิสัยทัศน์แล้วก็สิ่งที่ดำเนินการมาเนี่ยก็เห็นว่าโรงพยาบาลเด็กเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเด็กชั้นนำในภูมิภาคด้วยซ้ำนี่คือเท่ากับว่าเราสามารถช่วยคนได้ไม่ใช่แค่ลูกหลานคนไทยด้วยซ้ำนะวินนะที่ผมรู้ก็คือว่าเราที่นี่เป็นโรงพยาบาลเด็กเฉพาะของเด็กโรงพยาบาลเดียวในประเทศนะครับนั่นแปลว่าที่ไหนที่มีเด็กป่วยที่อื่นซ่อมไม่ได้แม้กระทั่งโรงพยาบาลเอกชนดังๆก็ต้องส่งมาที่นี่นะครับซึ่งเท่าที่ผมเห็นที่ผมรู้ก็คือว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยคือมีพร้อมสำหรับเด็กจริงๆหลายที่อาจจะแอพพลายของผู้ใหญ่ใช้กับเด็กบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทารกเนี่ยไม่ได้ครับต้องมาที่นี่ที่เดียวและนี่คือสิ่งที่คุณวินไปเห็นปัญหาเพื่อนพ้องที่เข้าไปร่วมกันทำสื่อประชาสัมพันธ์ได้เห็นปัญหาจึงเกิดมาเป็นโครงการนี้ขึ้นมาโครงการนี้คุณวินเริ่มยังไงตั้งแต่ปีที่แล้วคือหมายถึงว่าพอระดมความคิดเห็นเสร็จปุ๊บมีองค์กรมีหน่วยงานมีสปอนเซอร์ขนาดไหนหรือว่าตอนแรกนี่เริ่มกันแบบเอาใจมากันก่อนเลยใช่ครับมันคืออย่างหนึ่งครับผมเป็นแค่ช่างภาพธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีใครรู้จักเยอะมากคิดแบบนั้นอันนี้ไม่จริงจริงผมรู้สึกตัวเองแบบนั้นมาโดยตลอดแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าพ่อเคยสอนไว้ให้เราทำดีท่านบอกว่าทำดีทำยากแต่ต้องทำถ้าไม่ทำความไม่ดีมันก็จะเข้ามาแทนแล้วมันก็จะลำบากกันครั้นี้ผมรู้สึกว่ามันยากแหละมันยากแน่สำหรับคนอย่างผมไม่ได้มีคอนเนคชั่นแบบมาทุกคนที่มี power มาช่วยกันเริ่มจากคนที่เรารู้จักเล็กๆเนี่ยครับแล้วก็คอนวินส์เขาว่าเฮ้ยมันจำเป็นอะเด็กน่าสงสารแทนที่เราจะเอาเงินไปให้วัดเนาะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในความเชื่อครับแต่ว่าอันเนี้ยให้ปุ๊บเนี่ยเห็นชัดเลยอย่างเช่นคุณจุ๋ยคุณพุทธเนี่ยครับผมเล่าให้ฟังว่าเนี่ยอาทิตย์ก่อนมีเด็กคนหนึ่ง
ต้องการใช้เครื่องปั๊มหัวใจเพราะว่าน้องหยุดหายใจไปแล้วด้วยเครื่องปั๊มหายใจไม่พอต้องไปยืมวอร์ดอื่นมาน้องหยุดหายใจแล้วนะครับแต่เครื่องปั๊มน่ะอยู่ในลิฟต์และคิดดูว่าเป็นลูกเราเนี่ยครับมันจะเป็นยังไงจุ๋ยกับพุทธก็เรียรายเงินแล้วก็ซื้อเครื่องนี้ให้470,000น้องก้อยรัชวินกับตูนก็เหมือนกันครับเนี่ยพอเขาทราบปุ๊บก็ช่วยกันนู่นนั่นอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนช่วยกันได้ผมว่าทุกคนคิดแหละว่าครับว่าเราก็แค่คนปกติคนหนึ่งจะมาทำเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องแบบนี้ได้ยังไงผมเองก็ไม่เคยคิดว่าผมจะทำได้นะครับแต่ผมก็คิดว่าไม่ลองก็ไม่รู้ครับถ้าเราไม่เริ่มเราจะรอฟ้ารอฝนให้มาช่วยคนไทยเราคนเองผมว่าบางทีมันก็ไม่ทันมันก็ไม่พออะไรแล้วแต่ผมว่าก็ไม่มีอะไรเสียผมก็เลยลองแล้วมันก็ได้ผลแล้วเราก็รู้แค่ว่าพวกเราที่ทำทุกคนได้ช่วยเด็กๆได้ช่วยใครก็แล้วแต่สักคนหนึ่งผมว่ามันก็คุ้มแล้วครับอีกอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมทำแล้วผมมีความสุขพวกเราทำแล้วมีความสุขก็คือว่าแค่พยาบาลหมอและทีมงานทุกคนรู้ว่ามีคนเห็นความสัมพันธ์ของเขาดีใจนะครับเขาแฮปปี้ผมรู้สึกได้นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมคนที่ริเริ่มโครงการอย่างคุณวินหรือว่าคุณภูริศเนติมงคลชัยและที่คุณบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะชื่อวินบัดดี้ในวงการช่างภาพสื่อมวลชนไม่มีใครไม่รู้จักเขาแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นกัลยาณมิตรสายบุญก็เยอะมากโดยที่ถ้าเราไม่เริ่มก็ไม่รู้อย่างที่คุณวินบอกพอเริ่มเอ่ยปากปุ๊บเราจะค้นพบว่ามีคนที่จิตใจเหมือนกันมีคนที่มีความพร้อมหรือไม่พร้อมณวันนั้นแต่ก็พร้อมที่จะไปช่วยบอกบุญต่อระดมกำลังมาช่วยกันมากมายจนประสบความสำเร็จในโครงการ Hug for Hope ปีที่แล้วกับยอดเงินไม่ต่ำกว่า50 ล้านบาทซึ่งอย่างไรก็ไม่มีวันเพียงพอถ้าเกิดว่าเราจะช่วยต่อชีวิตเด็กทารกเจ็บป่วยที่น่าสงสารมากๆตัวเล็กๆหรือเคสต่างๆมากมายที่ซับซ้อนเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะมาถึงปีที่2รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราจะมีส่วนร่วมช่วยเด็กๆทารกแล้วก็เด็กที่โรงพยาบาลเด็กที่กำลังรอรับความช่วยเหลือจากพวกเราอย่างไรบ้างสักครู่ค่ะคือสภาพที่เราเห็นน่ะมันแตกต่างกับจินตนาการที่เราคิดว่าเรามาถึงปุ๊บเราจะได้อุ้มเขาคือเราอุ้มเขาไม่ได้สิ่งที่ทำได้คือเราเกาะตู้กระจกแล้วก็แบบหนูต้องสู้นะลูกป๊ามาหาหนูแล้วนะก่อนที่เราจะมีน้องเนาะเราก็ตั้งโกไว้ว่าเราจะมีแค่คนเดียวเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาตั้งแต่เลือกโรงพยาบาลอะไรดีไปหมดเลยคุณหมอคนนี้เก่งคุณไหมเราจะก็จะหาข้อมูลมาก็จะไปคำที่เราได้จากคุณหมอทุกครั้งก็คือว่าแข็งแรงมากสมบูรณ์มากปกติมากทุกอย่างเพอร์เฟกต์อันนี้คือคำพูดที่เราได้รับทุกครั้งที่เรามาหาหมอแต่ครั้งเดียวที่เราเจอคือครั้งนี้แล้วเขาบอกว่าหมอเจอโปรตีนรั่วระหว่างที่โปรตีนรั่วมันจะมีเรื่องของความดันสูงคือมันเป็นอาการที่บ่งชี้ความเป็นคันเป็นพิษแต่ความดันสูงตรงนี้คือมันเป็นความดันสูงที่สามารถเขาเรียกว่าระยะเฝ้าระวังได้จนแมสเสจเดียวที่เรารู้ว่ามันเริ่มไม่ปกติก็คือสัญญาณชีพของลูกเงียบไปเครื่องมันเหมือนหนังอะค่ะที่ตอนแรกคุยกันอยู่แล้วก็ตึ๊ดเฮ้ยคืออะไรนี่คือการเตรียมตัวที่มันพร้อมที่สุดไม่ใช่หรอมันเหมือนภาวะที่เด็กมีหน้ากากออกซิเจนอยู่แล้วถูกดึงกระชากออกไปอย่างแรงแล้วมีรถมากระแทกทำให้เขาเหมือนกับขาดอากาศหายใจเขาทั้งขาดอากาศหายใจและจมเหมือนจมน้ำอยู่ในท้องเราที่เต็มไปด้วยเลือดของเราคำสุดท้ายที่ยินหมอบอกว่าผ่าตัดด่วนลอกตัวแล้วคือมันเหมือนเสียงอื้ออึงแล้ววุ่นวายที่จำความได้ก่อนที่เขาจะเหมือนกับลมยาสลบเราอะคือเราพูดว่าลูกเราจะตายไหมอย่าปล่อยให้ลูกหนูตายนะคุณหมอ
ทำอะไรก็ได้อย่าให้ลูกหนูตายนะ จากใบส่งตัว น้องหยุดหายใจไป15 นาที ผมบอกคุณหมอเลยว่าคุณหมอไปยื้อเขาไว้ปะเพราะคำที่เขาเขียนมาในนั้นอะว่าเด็กหยุดหายใจ15 นาทีอะมันอ่านแล้วมันก็ ผมบอกเลยว่าไม่มีทาง คือสภาพที่เราเห็นอะมันแตกต่างกับจินตนาการที่เราคิดว่าเรามาถึงปุ๊บเราจะได้อุ้มเขาคือเราอุ้มเขาไม่ได้สิ่งที่ทำได้คือเราเกาะตู้กระจกแล้วก็แบบหนูต้องสู้นะลูกป๊ามาหาหนูแล้วนะซึ่งเขานอนนิ่งๆเขาขยับแค่แบบเหมือนแก้นิ้วเขาขยับอะแบบน้ำตามันก็ไหลออกมา ด้วยการที่ว่าน้องหยุดหายใจนานๆเนี่ยครับ มันจะมีผลกับอวัยวะในร่างกายทุกอย่างอยู่แล้วครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้มันต้องมีการช่วยเหลือหลังจากที่เขาเกิดภาวะนี้ ซึ่งมันก็จะมีเครื่องที่ช่วยเนี่ยอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเครื่องไฮเปอร์เทอร์เมียซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องที่มันมีไม่เยอะในประเทศไทยมีไม่กี่เครื่องนะครับพัทยาเขาไม่มีที่กรุงเทพที่โรงพยาบาลเด็กตอนหมอโทรมาครับเขาก็จะแจ้งว่าพ่อทราบผลสแกนสมองแล้วคือผลที่ออกมาเนี่ยสมองน้องแทบจะปกติเลยแทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยที่คุยกับคุณหมอนะครับเราเชื่อว่ามันเกิดจากตัวไฮเปอร์โทเนีย อย่างที่บอกว่าสัมผัสแรกที่ได้จับลินเนี่ยมันเป็นความรู้สึกบอกไม่ถูกอะมันพูดไม่ออกน้ำตามันไหลออกมาเองเขาดูหน้าเล็กไปหมด ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลทีมงานคุณหมอเปอร์คุณเซฟทีมงานพยาบาลทุกคนที่ทำให้มีลินหญิงมีครอบครัวผมในวันนี้ผมเชื่อเลยว่าไม่มีโรงพยาบาลเด็กไม่มีครอบครัวผมเลย บอกเลยว่าอย่าว่าแต่แค่ลินเลยเราเรียกว่าทั้งครอบครัวเราได้ชีวิตใหม่เพราะโรงพยาบาลเด็ก นั่นคือคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่กันไปทั่วแล้วนะคะ คือหลายคนเห็นแล้วก็คืออดไม่ได้ที่จะน้ำตาซึมคุณวีนนั่นคือเคสที่เกิดขึ้นจริงๆและเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ไปเห็นที่โรงพยาบาลเด็กใช่ไหมใช่ครับคือเราก็ผมพยายามจะถ่ายทอดให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวครับอย่างครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้ครอบครัวแบบว่าอุ้ยลำบากจริงๆแล้วมีสตังค์แล้วก็เริ่มจากโรงพยาบาลเอกชนที่ซ้ำเสร็จปุ๊บมันเกิดความผิดพลาดซึ่งเกิดได้ทุกคนไม่มีใครคาดคิดเขาก็ไม่คิดครับแล้วน้องหยุดหายใจไป15 นาทีซึ่งโอ้โหมันมหัศจรรย์ครับถ้าวันนั้นอะไรต่ออะไรไม่พร้อมเตียงที่โรงพยาบาลเด็กไม่พร้อมน้องคนนี้ไม่มีทางรอดแน่ๆอย่างที่คุณพ่อเขาก็พูดครับไม่มีทางเลยครับยากมากค่ะ Hug for Hope ในปีที่2นี้เป้าหมายคืออะไรคะหาเงินครับง่ายๆเลยเรามีเป้าไหมคะเช่นครั้งนี้ปีนี้เราต้องการยอดเท่าไหร่เราต้องการจะลงระดมทุนเพื่อเอาไปลงในส่วนไหนยังมีอุปกรณ์อะไรที่จำเป็นของโรงพยาบาลเด็กแล้วมันยังขาดแคลนอยู่อีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณวินเหมือนปีที่แล้วครับผมไม่กล้าตั้งเป้าไม่ด้วยเป็นครั้งแรกและทำอะไรแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยกล้าตั้งเป้าเลยครับครั้งนี้ก็เหมือนกันผมรู้ด้วยว่าผมพยายามจะหาให้ได้เยอะที่สุดอย่างน้อยให้ได้สัก60 ล้านเหมือนครั้งที่แล้วก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันยังมีอีกหลายอย่างที่เราขาดแน่นอนครับอย่างเช่นคำว่าพาน้องกลับบ้านเนี่ยมาจากที่มีเด็กบางคนที่พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วนะครับแต่ว่ากลับไม่ได้เพราะว่าไม่มีเครื่องช่วยหายใจน้องอยู่จนโรงพยาบาลจนหายใจจนทุกอย่างดีหมดแล้วยกเว้นยังหายใจเองไม่ได้
แต่ว่าน้องอยู่เนี่ยแล้วน้องยังเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อซ้ำเพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาล ถ้าน้องกลับไปอยู่บ้านเตียงว่าง น้องอยู่กับพ่อแม่อยู่กับความอบอุ่นที่บ้านทุกอย่างดีขึ้นแล้วน้องเปอร์เซ็นต์ที่หายปกติเร็วขึ้นง่ายขึ้นครับเนี่ยเราต้องการเครื่องช่วยหายใจที่จะกลับไปที่บ้าน ค่ะ ครับ ครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นที่เห็นว่าเปลี่ยนห้างนะ ใช่ ไหมคะจัดที่ เป็น สยามพารากอน ครับ ค่ะ2-4 พฤศจิกายน 3 วัน ครับ ด้วยกันนะคะ ครับ เป็นช่วงวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ น่า ครับ จะสะดวกที่จะไปร่วมกิจกรรมกัน ครับ ค่ะมีอะไรบ้างในงาน ปีนี้เปลี่ยนไปเยอะมากครับเพราะว่าปีนี้ผมอยากให้ทุกๆ คนรู้จักโรงพยาบาลเด็กเยอะขึ้น ผมอยากให้รู้ว่าเราพร้อมที่จะดูแลเด็กๆจริงๆ แล้วก็นั่นแปลว่างานนอกจากจะเป็นการขายกอดแล้วครับยังมีนอกจากจะมีศิลปินดาราที่แบบผัดเปลี่ยนกันเข้ามาขายกอดคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตมีพี่ตูนมาก้อยมาดีเจพูดมาขายกอดมีเป่ามีหนิงมีเป้ยมาโหเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็เรามีนิทรรศการหนึ่งอันที่น่าสนใจมากก็คือมันชื่อว่านิทรรศการมามุด มามุด ก็คือ มุด ให้ มุด เด็กๆ มุดเนี่ยนะคะ ใช่มามุดใช่ครับนอกจากจะพ่อแม่มาช้อปปิ้งได้แล้วนะฮะมามุดเนี่ยมันเป็นความรู้สึกจากพวกเราที่แบบว่ามีลูกแล้วสอนเท่าไหร่ไม่จำเลยว่าอย่าเอามือเข้าปากเพราะมือเข้าปากมันเป็นแหล่งพาเชื้อโรคเข้าปาก เข้าตัว ผมก็เลยรู้สึกว่าเงี้ยมานี่มาให้เด็กๆเข้าไปในปากใหญ่ๆเลยครับใหญ่มากสูง 4 เมตร เข้าไปแล้วด้วยให้เขาอะ นี่ ใช่ครับ เป็นตัวอย่าง ให้เขาเนี่ยแปลงร่างเป็นเชื้อโรคก่อน ค่ะ อ่ะแกเป็นมือเท้าปาก อ่ะ แล้วดูสิว่าพอมือเท้าปากเข้าไปที่ปอดเนี่ยปอดพังยังไง โอ้ มีให้เด็กเป็นเล่นเลยครับ เล่นจริงๆ เล่นกับปอดจริงๆ ปอดทำงานยังไงนู่นแล้วมีเชื้อโรคอย่างแกเข้าไปเนี่ยปอดพังยังไง วันหลังอยังมือเข้าปาก อ๋อ ไปที่หัวใจ ค่ะ แล้วรู้ไหมครับว่าฟันถ้าแปรงไม่ดีเนี่ยข้างหน้าเรามีฟันขึ้นมาเลยครับ ให้เขาแปรงนู่นนนั่น ค่ะ หลังฟันเนี่ยถ้ามันผุเนี่ยรู้ไหมว่ามันทำให้เราเนี่ยเป็นเส้นเลือดเป็นโรคลิ้นหัวใจได้ ทั้งที่มาจากฟัน ใช่ครับ เด็กไม่เห็นภาพไม่รู้หรอก ไปลองเลย ไปลองเลยอ๋อ กินของไม่ดีเข้าไปไส้จะเป็นยังไงเวลามันอักเสบมันบีบเข้ามานั่นคือเด็กต้องวิ่งผ่าน ผ่าน กำแพง ลำไส้ที่บีบ ใช่ที่มันบีบเข้ามา น่าสนุกสำหรับเด็กๆนะคะ ใช่ตั้งแต่ปากยันก้นเลยครับ อ่ะ ข้างหลังนี่ไปดูว่าสีอะไร และสุขภาพเราอะเป็นยังไง ค่ะ ไปดูเองอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อีกอันที่ผมชอบมากคือว่าเด็กๆหลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าหรือว่าพ่อแม่ครับหรือว่าลูกเราเป็นโรคหัวใจว่าทำไมมันเหนื่อยง่าย เอาหมอหัวใจเก่งมากเลยครับมานั่งแล้วก็ให้เขาฟังให้เลยว่าเป็นไม่เป็น มีบูธพบแพทย์ตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลยครับ ค่ะ ถ้าเป็นไปปรึกษาตรงนู้นต่อได้เลยครับ ส่ง มีแพ ต่อ ทย์ ตรงนั้นเลย รออยู่เลยครับ ให้เด็กฟังเสียงหัวใจตัวเองครับจะได้รู้ว่าหัวใจตัวเองมันเป็นยังไงเสียงไง มีเครื่องอัลตราซาวด์แบบว่าหลายล้านมานั่งตั้งเอาไว้ อีกอันหนึงที่ผมชอบมากคือว่าเด็กเวลาที่ไปตรวจฟันครั้งแรกเป็นเรื่องใหญ่ สมม ฟัน ติ แทบแตกนะ ใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการตรวจฟันครั้งแรก หลายคน เข็ดไปเลย ใช่มันจะโดนมัดนู่นนนั่นอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเด็กมีบรรยากาศที่ตรวจฟันครั้งแรกแล้วผ่านไปได้ด้วยดี มีเพื่อนๆนู่นนนั่นอะไรเงี้ยผมว่าเขาจะไม่ผมหวังว่าพวกเราหวังว่าเขาจะไม่กลัวหมอฟันไปตลอดชีวิต อีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือว่าเราสามารถพาลูกไปเช็คได้ว่าลูกเราเป็นตาบอดสีหรือเปล่า ค่ะ ซึ่งกว่าจริงๆกว่าจะรู้ได้นี่ต้องโตไปแล้วครับ ค่ะ แต่อันเนี้ยเราไปเช็คที่นู่นได้เลยครับ แล้วก็เลยมีแบบว่าแพทย์ทั่วไปที่ถือว่าใครมีปัญหาด้วยนั่นนะสามารถปรึกษาได้ โอ้ค่ะค่ะ ผ่านนิทรรศการเสร็จปุ๊บมาตรงนี้ได้หมด ที เล นี้ ย แปลว่าใช้พื้นที่เยอะเหมือนกันนะคะ โอ้โห เฉพาะไอ้ ก็ครึ่ ตัว ง เข้า หนึ่ง ปาก นะครับ เข้าปากนี่ก็ต้อง 1 ใน เยอะ 3ของฮอลล์แล้วครับ ค่ะ มามุดเนี่ยครับแล้วก็เราอยู่พารากอนฮอลล์อะครับ ค่ะ มันใหญ่มากใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากในการที่เราจะทำแต่ว่าเราอยากทำแล้วก็ สมบูรณ์ทำให้มัน ช่ค ส รับ มบูรณ์ แล้วก็อยากให้มันเป็นงานที่แบบว่าทุกคนมาได้ครับคุณแม่มาช้อปปิ้งคุณลูกไปเล่นแม่อยากช้อปปิ้งกับลูกไปฝากได้ครับแล้วมีบ้านบอลเรามีบ้านลมคลีนตลอดเวลาเพื่อให้เด็กไปเล่นแม่ไปช้อปปิ้ง ค่ะ พ่อไปดู BNK ได้ครับวันศุกร์ครับ งับน้องๆ BNK มาครับ อ๋อไปดู BNK ใช่ คุณแม่ไปซื้อกอดดารา อะไรอย่างนั้น หล่อๆอะไรอย่างงี้ ได้ครับ จะได้ทำบุญ ใช่ ลูกก็เล่นไปหรือไป เล่นไป มามุดอะไรอย่างนี้ ใช่ ค่ะ ครับ โอ้น่ารักมากๆค่ะออกแบบได้ครบวงจรและสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมกันได้ทั้งครอบครัว ใช่ครับ และไม่ใช่แค่ไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญก็อิ่มอกอิ่มใจกันแล้ว แต่ยังได้ความรู้กลับบ้านด้วย ครับ ได้ประสบการณ์ได้อย่างที่มีผู้ช่วยสอนให้คุณพ่อคุณแม่ กลับมาหวังว่าเด็กๆ จะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ในเรื่องสุขอนามัย ใช่ครับ จากนิทรรศการในครั้งนี้ หมอเดินเต็มงานเลยครับ
แต่หมอใจดี หมอจะดีครับ หมอที่โรงพยาบาลเด็กใจดีน่ารักทุก โอ้ย ท่านเลย เขา นะ รู้วิธีที่จะเล่นกับเด็กที่จะคุยกับเด็กครับ ไม่ใช่คุณหมอทุกท่านที่จะรักษาเด็กแล้วเด็กจะรักและติดนะ ใช่ครับ แต่หมอที่โรงพยาบาลเด็กค่อนข้างจะเฉพาะในเรื่องเหล่านี้ ใช่ นะ ครั คะ บ น่ารักมากๆเลยค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Hug for Hope ปีที่ 2 Baby Come Home พาน้องกลับบ้าน 2-4 พฤศจิกายนนี้วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ สะดวกมากๆเลยนะคะ ไปกันที่ Royal Paragon Hall ฮอ3 ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะ ขณะที่ท่านผู้ชมที่ไม่มีเวลาหรือคิดว่าเอาละไม่แน่ใจว่าจะได้ไปหรือไม่ในวันที่ 2-4 พฤศจิกายนนี้นะคะ เราสามารถที่จะร่วมบริจาคสมทบทุนได้ ตลอดเวลาตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็จะขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะที่ง่ายที่สุดก็คือมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก เพื่อกองทุนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินี ธนาคารไทยพาณิชย์ บัญชีกระแสรายวันนะคะ เลขที่บัญชี 051-3-01713-0 แล้วก็อีกช่องทางมากมายค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงพยาบาลเด็กก็ได้ สอบถามเพิ่มเติมไปได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ โทรสายด่วน 1415 อันนี้ก็จำง่าย 1415 กด 1 สุดท้ายค่ะคุณวีน ครับผม ถึงจะบอกว่าไม่คาดหวังแต่หนิงก็ต้องถามว่า ครับ อยากเห็นภาพอะไร สิ่งที่อยู่ในหัวในใจแล้วอยากให้มันเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะ อยากให้คนรู้จักโรงพยาบาลเด็กเยอะขึ้นหนึ่งอยากให้หมอพยาบาลแล้วก็ทุกคนที่เป็นทีมงานโรงพยาบาลเด็กมีกำลังใจมากขึ้นครับ แล้วก็อยากให้มีเงินไปช่วยเด็กๆได้กลับบ้าน มันเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะผมเข้าใจว่าคำว่าเด็กคืออนาคตของชาติเราได้ยินตั้งแต่เด็กอะครับ แล้วก็มันก็ดูเป็นคำที่ไม่มีความหมาย แต่จริงๆถ้าเรามานั่งนึกจริงๆเด็กคืออนาคตของชาติจริงครับ เราไม่สามารถทำให้เด็กผู้ใหญ่ที่อายุ 30-40 ปีเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรได้ ถ้าเรามีเด็กที่ดีผมเชื่อว่าบ้านเมืองเราจะดีกว่านี้ ผมเชื่อว่าถ้าเด็กๆที่เกิดขึ้นมาใหม่ดีนักการเมืองบ้านเราน่าจะดีขึ้นกว่านี้ ค่ะ แล้วก็ด้วยประชากรที่เด็กเกิดน้อยลงด้วยนะคะ เราก็ ครับ อยากให้เด็กที่เกิดน้อยนั้นมีคุณภาพมาก ครับ ยิ่งขึ้น ค ด้ รั ว บ ยนะคะ ก็จะเป็นกำลังของพวกเราแล้วก็เป็นกำลังของประเทศชาติด้วย วันนี้ขอบคุณคุณวินบัดดี้หรือว่าคุณภูริศเนติมงคลชัยนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโครงการดีๆ ได้กุศลใหญ่อย่างนี้นะคะ Hug for Hope ขอบพระคุณมากๆค่ะ ข คุ อบ ณ คุ วิ ณ น มากครับ เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปร่วมงานนี้กันได้ หรือบริจาคได้ตลอดทั้งปีทุกวันทุกคืนเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ